แต่มีอยู่คนอยู่3 คนที่เราต้องพาตัวเองไปอยู่ใกล้คนแรกคือเก่งซึ่งจะทำให้เราเก่งถ้าเป็นคนเก่งทำให้เราสู้สุดถึงทำให้เราได้เรียนรู้ว่าวิธีคิดวิธีทำงานของเขาด้วยคนที่2คือคนที่จะทำให้เรารู้สึกถึงสัมผัสของความสมบูรณ์